วัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้ติ้วเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงรูปแบบการผลิตGreen Hydrogen นะคะโดยวิธีการใช้ Thermochemical Process ค่ะเนื่องจากประเทศไทยนะคะมีความหลากหลายทางทรัพยากรชีวภาพมากดังนั้นเราจึงขอหยิบยกทางเลือกวิธีการผลิต Green Hydrogen จากชีวมวลโดยกระบวนการ Thermochemical Process ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูกันว่า Green Hydrogen คืออะไรค่ะGreen Hydrogen นะคะเป็นการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวโดยการใช้ชีวมวลอินทรีย์เป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านหินในกระบวนการ Gasification โดยกระบวนการนี้จะมีรอยเท้าคาร์บอนเป็นศูนย์เนื่องจากปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้นไม้ดูดไปในช่วงชีวิตของมันจะมีค่าเท่ากับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากการเผาเพื่อผลิตไฮโดรเจนค่ะและหลังจากนั้นนะคะหากมีการใช้เทคโนโลยีดักจับกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะทำให้รอยเท้าคาร์บอนติดลบนั่นคือการดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาจากชั้นบรรยากาศนั่นเองค่ะซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาพูดถึงชีวมวลต่างๆก่อนค่ะซึ่งชีวมวลจากข้าวนะคะมีอะไรบ้างข้าวเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งแกลบและฟางข้าวค่ะเพราะว่าสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้นะคะส่วนชีวมวลจากข้าวโพดประกอบไปด้วยสังข้าวโพดค่ะส่วนชีวมวลจากชั้นอ้อยนะคะนับว่ามีหลากหลายมากค่ะไม่ว่าจะเป็นยอดหรือใบอ้อยรวมถึงกากอ้อยด้วยค่ะหรือคือบาก๊าซที่เราเรียกกันนั่นเองค่ะส่วนชีวมวลจากมันสำปะหลังนะคะมีหลากหลายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลำต้นมันสำปะหลังหรือเง่ามันสำปะหลังค่ะที่สามารถนำมาผลิตกรีนไฮโดรเจนได้นะคะส่วนชีวมวลจากปาล์มน้ำมันสามารถใช้ได้ทั้งใบและก้านปาล์มกากใยปาล์มกะลาปาล์มและทลายปาล์มค่ะส่วนชีวมวลจากไม้ยางพารานะคะประกอบไปด้วยขี้เลื่อยและเศษไม้ยางพารารวมทั้งยูคาลิปตัสก็สามารถใช้ได้ค่ะซึ่งวิธีการในวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนะคะก็คือ Gasification ค่ะคือกระบวนการในการเปลี่ยนชีวมวลให้กลายเป็นก๊าซเชื้อเพลิงค่ะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือปฏิกิริยาออกซิเดชันบางส่วนของชีวมวลกับไอน้ำก๊าซออกซิเจนหรืออากาศนั่นเองค่ะซึ่งเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้เรียกว่า Gasifier ค่ะแก๊สเชื้อเพลิงที่ได้จะมีองค์ประกอบแตกต่างกันไปตามชนิดและคุณสมบัติของชีวมวลที่ใช้เป็นสารตั้งต้นองค์ประกอบหลักของแก๊สเชื้อเพลิงประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก๊าซไฮโดรเจนและอาจมีก๊าซมีเทนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วนค่ะนอกจากนี้ยังได้ผลิตภัณฑ์อื่นด้วยได้แก่น้ำมันดินและขี้เถ้าเป็นต้นค่ะซึ่งคุณสมบัติของชีวมวลนะคะก็จะแตกต่างกันไปตามชนิดแต่โดยทั่วไปแล้วชีวมวลนะคะจะประกอบไปด้วยธาตุหลักๆคือคาร์บอนไนโตรเจนไฮโดรเจนและออกซิเจนค่ะนี่เป็นตัวอย่างโฟลว์การผลิตไฮโดรเจนนะคะจากภาพจะเห็นได้ว่ามีไบโอแมสสามารถเข้าแกสซิฟายเออร์และไปตามกระบวนการต่างๆตามภาพเลยค่ะซึ่งมันจะมีเทสรันนะคะในกรณีที่ใช้บาก๊าซหรือชั้นอ้อยนะคะที่ moisture content 20เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะซึ่งผลตัวอย่างนะคะจะเห็นได้ว่าชั้นอ้อยที่ฟีดเข้าที่400ไดรตันต่อวันจะได้ไฮโดรเจนออกมาที่ 13.2 ตันต่อวันนะคะส่วนที่800ไดรตันต่อวันจะได้ผลผลิตไฮโดรเจนที่ 62.5 ตันต่อวันนะคะส่วนการฟีดเข้าที่ 1,600 ไดรตันต่อวันนะคะไฮโดรเจนจะสามารถผลิตได้สูงสุดถึง125ตันต่อวันนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแกสซิฟายเออร์ที่เราเลือกใช้ด้วยค่ะตารางที่3ที่4และที่5นะคะจะเป็นราคาของ Feedstock Cost ที่อเมริกานะคะรวมทั้ง Capital Cost แล้วก็ Hydrogen Cost ที่คิดที่ 15% IRR ค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะขาดแคลนไฟฟ้าในอนาคตอีกทั้งการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงถ่านหินมีข้อจำกัดมากมายค่ะทั้งในส่วนของวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศและปัญหาผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะการผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลที่ใช้ไฮโดรเจนนะคะจึงเป็นแนวทางการแก้ปัญหาที่น่าสนใจมากเนื่องจากประเทศไทยมีแหล่งชีวมวลกระจายอยู่ทั่วประเทศทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้ทั้งในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงหรือพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าถึงแต่ต้องการใช้ชีวมวลที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวและประเทศไทยมีความมั่นคงทางด้านพลังงานมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ดูรับชมมาถึงจุดนี้นะคะและในวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ